อมยังไหมคะพร้อม อยาก ค่ะ ให้คนทานได้อิ่มค่ะ แล้วก็คนทานก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้ เราไม่จำเป็นต้องเอามากมายเราก็จะอยู่คู่กันได้นานๆ พร้อมนะครับอร่อยนะครับกับข้าวเหนียวร้อนๆห่อละ20นะครับทำเอง ปลอดสารปลูกเองขายเองปลูกเองแล้วมาฝากเพื่อนด้วยวันนี้จำละ10 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปพบกันวันที่ 23 กรกฎาคม เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป มากันเยอะนะคะ ขายก็ต้องมีคนซื้อนะครับ